จะจบม.6แล้วพี่นัดว่านัดจะเรียนอะไรต่อดีวะแล้วนัดอยากเป็นอะไรอ่ะอยากเป็นอะไรอะครับผมจะเป็นครูครับเป็นครูเหรอใช่ครับงั้นลองไปงานนี้ที่สวนสุนันทาไหมงานอะไรครับพี่มันเป็นงาน Openhouse อ่ะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่11เลยนะจริงเหรอครับใช่งั้นเราไปวันนี้กันเลยดีกว่าไหมไปดิไป
ผมรู้แล้วครับพี่ว่าผมจะเรียนอะไรผมจะเรียนครูที่สวนสุนันทาขอเชิญร่วมงาน EDU SSRU Openhouse 2018 เนื่องในงานสถาปนาครบรอบ 80 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ณ ลานบ้านครู คณะครุศาสตร์ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ บ๊ายบาย